ความสุขในการกินมะม่วงมากกินไปกินไปหนูกินไปไม่ต้องสนใจอย่างอื่นไม่ต้องกินมะม่วงอย่าไปยุ่งกับอย่างอื่นแต่ล่วงไหลลงไปนะกินเพื่อนหนูอยู่ไหนข้างหลังก็จะเล่นมะม่วงก็ได้กินหนอนหนอนหนอนจะบอกแซ่บร้ายได้เด้กินเหมือนผู้ใหญ่เลยไม่ขึ้นครับไม่ต้องลุกหรอกนั่งอยู่อย่างนั้นน่ะแม่กินแล้วหรอกินอันนี้